แบรี่ชาแนลช่องนี้หมีอยากเล่าถ้าคืนหนึ่งคุณฝันเห็นเฟรดดี้ครูเกอร์นั่นก็อาจเป็นเพราะคุณดูหนังมากเกินไปจนเก็บเอาไปฝันแต่ถ้าเกิดในฝันนั้นเฟรดดี้เข้ามาทำร้ายคุณและเมื่อตื่นขึ้นมาคุณมีบาดแผลที่เหมือนกับในฝันเป๊ะแถมตอนตื่นมาคุณไม่ได้อยู่ที่บ้านของคุณเองแต่กลับอยู่ที่ถนนเอมเมืองสปริงวูดแบร์รี่ก็ขอบอกคุณเลยว่าคุณสวยละเพราะนั่นหมายความว่าคุณได้หลุดเข้าไปในหนังเรื่อง A Nightmare on Elm Street ที่มีฆาตกรนิ้วเขมือบเฟรดดี้ครูเกอร์ไล่ฆ่าคนในความฝันได้จริงๆและถ้าคุณอยากมีชีวิตรอดมีก็เป็น10วิธีที่อาจจะทำให้คุณรอดชีวิตไปได้ซึ่งวิธีไหนที่มีประโยชน์สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงก็จดจำและนำไปใช้ได้นะคะส่วนวิธีไหนที่ดูเวอร์วังสำหรับฆาตกรคนนี้ก็คงมีแต่วิธีเวอร์ที่ใช้ได้เฉพาะในหนังเรื่องนี้เท่านั้นแหละนะแต่นั่นแหละก็ขอให้เพื่อนๆดูเพื่อความบันเทิงคิดซะว่ากำลังดูหนังเรื่องนึงแล้วกันนะคะเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะวิธีที่1ฆาตกรในหนังแนวไล่เชือดส่วนใหญ่มักจะมีสถานที่ออกล่าที่เฉพาะเจาะจงและสำหรับเฟรดดี้ครูเกอร์สถานที่แห่งนั้นก็คือถนนเอมเมืองสปริงวูดนั่นเองดังนั้นวิธีแรกที่ทำได้ง่ายมากและค่อนข้างการันตีได้ว่าจะรอดพ้นจากเจ้านิ้วเขมือบนี้แน่นอนนั่นก็คืออย่าไปที่ถนนเอมเมืองสปริงวูดหรือถ้าให้ชัวร์แบบกันผีผลักก็อย่าเข้าไปใกล้บริเวณโดยรอบของเมืองนี้เลยจะดีมากเพราะเฟรดดี้ถูกฆ่าตายที่เมืองนี้และด้วยพลังพิเศษที่ได้รับมาจากปีศาจแห่งความฝันมันก็ทำให้เฟรดดี้สามารถเข้าไปในความฝันของทุกคนที่อาศัยอยู่ที่เมืองสปริงวูดได้แต่ถ้าคุณเกิดหลุดเข้าไปในหนังภาค6 Freddy's Dead The Final Nightmare ก็อาจจะต้องมีการรับมือที่แตกต่างไปเล็กน้อยนั่นก็เพราะเนื้อเรื่องในภาคนี้เฟรดดี้ได้ฆ่าเด็กวัยรุ่นทุกคนในสปริงวูดหมดแล้วทำให้มันไม่เหลือวิญญาณที่จะมาเพิ่มความแข็งแกร่งให้ตนเองได้อีกและเพราะว่ามันไม่สามารถออกไปนอกเขตเมืองสปริงวูดสถานที่ตายของมันได้มันจึงวางแผนจะอาศัยแฝงร่างของลูกสาวตัวเองนั่นก็คือแม็กกี้เบอร์โรสเพื่อที่จะได้ออกไปฆ่าวัยรุ่นนอกเขตสปริงวูดได้ดังนั้นนอกจากคุณจะต้องหนีออกจากสปริงวูดแล้วคุณก็ต้องจำหน้าแม็กกี้คนนี้ไว้ให้ดีถ้าไปเจอที่ไหนให้หลีกเลี่ยงไปให้ไกลๆเพราะสุดท้ายถ้าเรื่องราวดำเนินไปตามบทแม็กกี้ก็จะสามารถจัดการเฟรดดี้พ่อของเธอได้สำเร็จดังนั้นคุณแค่อยู่ห่างๆเธอเข้าไว้เพื่อไม่ให้โดนลูกหลงไปด้วยแต่ถ้าเกิดนรกชังสวรรค์ถีบทำให้หลีกเลี่ยงแม็กกี้ไม่ได้จริงๆก็ให้คุณชิงบอกความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับเฟรดดี้ให้แม็กกี้รู้ไปเลยหนังก็จะจบไวขึ้นนั่นเองวิธีที่2นอกจากแม็กกี้ที่คุณต้องระวังแล้วก็ยังมีตัวละครอีก2ตัวที่ต้องระวังเป็นพิเศษระดับที่ถ้าไม่อยากตายก็ห้ามโผล่หน้าไปให้2คนนี้เห็นเป็นอันขาดนั่นก็คือคริสเตน พาร์เกอร์จากหนังภาค3 Dream Warriors และภาค4 The Dream Master กับหญิงสาวอีกคนก็คืออลิส จอห์นสันจากหนังภาค4 The Dream Master และภาค5 The Dream Child เพราะเธอทั้งคู่มีความสามารถในการดึงคนอื่นเข้าไปในความฝันของตัวเองได้และส่วนใหญ่คนที่ถูกดึงเข้าไปก็จะถูกเฟรดดี้เชือดนั่นเองยิ่งอลิสยิ่งต้องระวังเพราะในภาค4และ5ที่เธออยู่นั้นเป็นตอนที่เฟรดดี้ได้ฆ่าเด็กวัยรุ่นในถนนเอมจนหมดแล้วทำให้มันต้องหาเหยื่อรายใหม่ๆโดยใช้อลิสเป็นเครื่องมือในการดึงคนอื่นเข้ามาในความฝันเพื่อเป็นเหยื่อของมันนั่นเองดังนั้นจำหน้าของสาวๆเหล่านี้ไว้ให้ดีอย่าโผล่ไปให้เธอเห็นหน้าค่าตาจนเก็บเอาไปฝันได้เชียวและที่คริสเตน พาร์เกอร์มี2คนนั้นเพราะนอกจากเธอจะเป็นตัวเอกในภาค3เธอก็ยังมีบทบาทในภาค4ด้วยแต่ภาค4นี้มีการเปลี่ยนนักแสดงดังนั้นควรจำหน้าคริสเตนไว้ทั้ง2เวอร์ชั่นเลยเพื่อความชัวร์นะคะอย่างไรก็ตาม2วิธีแรกที่กล่าวไปนั้นจะการันตีโอกาสรอดได้เฉพาะในกรณีที่คุณโชคดีได้เป็นแค่ตัวประกอบที่ไม่ได้มีความแค้นอะไรกับเฟรดดี้โดยตรงแต่สำหรับข้อ3นี้มีไว้ให้คุณที่ดวงซวยขั้นสุดระดับที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่บ้านก็มีอุกกาบาตตกลงมาใส่หัวตายได้นั่นก็คือเมื่อหลุดเข้าไปในหนัง A Nightmare on Elm Street คุณก็ดันได้รับบทเป็นวัยรุ่นที่เป็นลูกของเหล่าพ่อแม่ที่เคยเผาเฟรดดี้จนตายซึ่งสำหรับหนังเรื่องนี้ลำพังแค่เป็นวัยรุ่นในถนนเอมก็เสี่ยงมากแล้ว
ดังนั้นรีบเช็คเลยว่าพ่อแม่ของคุณได้ไปร่วมวงเผาเฟรดดี้มาด้วยหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ให้ทำตามข้อหนึ่งคือรีบหนีออกจากเมืองสปริงวูดซะแต่ถ้าซวยดันใช่ต่อให้หนีไปไหนมันก็จะตามไปฆ่าคุณอยู่ดีดังนั้นวิธีที่3นี้ก็คือพยายามอย่ากลัวเฟรดดี้เพราะพลังของมันมาจากดวงวิญญาณและความหวาดกลัวของมนุษย์พยายามอย่าไปนึกถึงมันและไม่เล่าเรื่องราวความน่ากลัวของมันให้คนอื่นรับรู้เพิ่มเพราะถ้าไม่มีใครที่จำเรื่องราวของมันได้มันก็จะไม่เหลือพลังที่จะกลับมาหลอกหลอนผู้คนในความฝันได้อีกวิธีที่4ถ้าจนแล้วจนรอดคุณก็ไม่สามารถทำใจให้กล้าพอที่จะไม่กลัวเฟรดดี้ได้เราก็ยังมีวิธีเอาตัวรอดชั่วคราวที่ได้ผลแต่ทำยากในระยะยาวนั่นก็คืออย่านอนหลับนะคะไม่ใช่ยานอนหลับถ้ายานอนหลับนี้ได้หลับไม่ฟื้นแน่นอนเนื่องจากเฟรดดี้จะฆ่าเราได้เฉพาะตอนที่เราหลับฝันเพราะงั้นถ้าเราไม่หลับเราก็จะไม่ฝันให้หากาแฟหรือเครื่องดื่มชูกำลังมาดื่มและอย่าทานอาหารจนอิ่มมากเกินไปโดยเฉพาะอาหารจำพวกแป้งที่เวลาย่อยมันทำให้คุณง่วงมากกว่าปกติถ้าไม่ไหวเมื่อไหร่ก็ให้ไปล้างหน้าหรืออาบน้ำสระผมให้ร่างกายสดชื่นและหลีกเลี่ยงการนอนเล่นบนเตียงหรือการนั่งเอกเขนกบนเก้าอี้หรือโซฟาที่มันนั่งสบายจนเคลิ้มหลับได้ง่ายๆแน่นอนว่าคุณไม่สามารถใช้วิธีถ่างตาหนีเฟรดดี้ได้ตลอดไปเพราะร่างกายของคุณจะชัตดาวน์เองแน่นอนทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อให้คุณตื่นได้นานพอที่จะหาทางรับมือกับเฟรดดี้ได้นั่นเองค่ะวิธีที่5ถ้าคุณง่วงแบบไม่ไหวแล้วจริงๆจำเป็นต้องนอนให้ได้คุณก็สามารถนอนได้แต่ห้ามฝันโดยในหนังภาค3 Dream Warriors มียาตัวหนึ่งที่ชื่อว่าฮิปโนซินเมื่อทานแล้วจะทำให้ไม่ฝันให้หายาตัวนี้ให้เจอแล้วทานมันซะเพื่อเลื่อนเวลาที่จะต้องเจอกับเฟรดดี้ออกไปก่อนนั่นเองวิธีที่6ถ้าหายานั้นไม่เจอและรู้ตัวว่าอีกไม่นานคุณต้องหลับแน่ๆให้คุณเตรียมใจไว้ล่วงหน้าเพื่อลดอาการหวาดกลัวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเฟรดดี้ในความฝันจากนั้นตั้งจิตให้มั่นเพื่อที่จะสามารถควบคุมฝันของตัวเองได้เมื่อคุณสามารถควบคุมความฝันของตัวเองได้ก็จะไม่ต้องกลายเป็นลูกแกะให้มันเชื่ออยู่ฝ่ายเดียวเพราะในความฝันคุณจะสามารถเป็นหรือทำอะไรก็ได้ให้ทำจิตใจให้มั่นคงแล้วนึกถึงอาวุธหรือพลังที่พอจะต่อกรกับมันได้เมื่อเจอเฟรดดี้ในความฝันเมื่อไรก็ประเคนอาวุธทั้งหมดใส่มันไปเลยลุย วิธีที่7ให้หาทางดึงเฟรดดี้ออกมาจากความฝันถ้าอิงจากในหนังก็คือเมื่อคุณหลับฝันไปเจอกับเฟรดดี้ให้จับตัวมันให้มั่นในจังหวะที่คุณตื่นขึ้นมาก็จะสามารถดึงเฟรดดี้ออกมาจากความฝันได้ซึ่งวิธีนี้คุณอาจไม่สามารถทำคนเดียวได้ต้องหาผู้ร่วมชะตากรรมมาช่วยปลุกคุณให้ตื่นเมื่อถึงเวลาที่กำหนดเมื่อเฟรดดี้ถูกลากออกมาสู่โลกแห่งความจริงมันก็จะมีกายเนื้อเหมือนมนุษย์ที่สามารถฆ่าให้ตายได้ให้คุณจัดการเผามันด้วยไฟซึ่งเป็นสิ่งที่เฟรดดี้กลัวเนื่องจากตอนที่มันยังเป็นมนุษย์มันก็ตายเพราะถูกไฟเผาเช่นกันแต่ก็อย่าชะล่าใจไปแม้ว่าเฟรดดี้จะมีกายเนื้อและไม่มีพลังพิเศษต่างๆเหมือนตอนอยู่ในโลกแห่งความฝันแต่มันก็ยังมีพลังทางกายภาพและสกิลในการฆ่าคนที่สูงมากแม้วิธีฆ่าจะไม่ได้แปลกประหลาดเหมือนในความฝันก็ตามวิธีที่8นอกจากการเผาด้วยไฟแล้วคุณยังสามารถฆ่าเฟรดดี้ได้ด้วยการโจมตีที่รุนแรงมากพอเช่นตัดหัวให้ขาดกระเด็นหรือระเบิดให้ตัวแตกเพราะเฟรดดี้ทนพิษบาดแผลได้มากกว่ามนุษย์ธรรมดาดังนั้นการฟันแทงทั่วไปหรือแม้แต่การฉีกกระชากแขนมันจนหลุดก็ไม่สามารถทำให้มันถึงตายได้นอกจากนี้ในหนังภาค6 Freddy's Dead The Final Nightmare ก็ยังแสดงให้เห็นว่าเมื่อเฟรดดี้โดนระเบิดจนตัวแตกมันก็ได้ปลดปล่อยปีศาจแห่งความฝันที่มอบพลังให้แก่มันออกมาด้วยซึ่งวิธีนี้ทำให้เฟรดดี้ได้ตายลงไปสู่นรกและไม่สามารถกลับขึ้นมาฆ่าคนได้อีกจนกว่าจะมีคนนึกถึงและหวาดกลัวมันมากพอวิธีที่9ในกรณีที่คุณรู้ว่าร่างที่แท้จริงของเฟรดดี้ถูกฝังไว้ที่ไหนให้ไปขุดกระดูกและชิ้นส่วนที่เหลือของมันทั้งหมดขึ้นมาเพื่อนำไปฝังลงในหลุมศักดิ์สิทธิ์โดยหลุมศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้คุณสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยการใช้น้ำมนต์กับไม้กางเขนนั่นเองวิธีที่10
วิธีสุดท้ายนี้สามารถใช้ได้ในกรณีที่คุณหลุดเข้าไปในหนังภาค Freddy vs. Jason เท่านั้น นั่นก็คือหลังจากที่ลากเฟรดดี้เข้ามาสู่โลกแห่งความจริงได้แล้วก็ให้หลอกล่อมันกับเจสันให้มาเจอกันเพื่อให้ฆาตกรทั้งสองคนนี้ยุ่งอยู่กับการต่อสู้กันเองจนไม่สนใจจะมาฆ่าคุณต่อแล้วให้ใช้โอกาสนั้นรีบหนีไปซะแต่ถ้าคุณมีความกล้ามากพอและอยากเอาให้ชัวร์ว่าจะรอดก็ให้แอบดูการต่อสู้นั้นอยู่ห่างๆเพื่อให้แน่ใจว่าพวกมันฆ่ากันเองจนตายทั้งคู่หรืออย่างน้อยผู้ที่ชนะก็คือฝั่งเจสันเพราะถ้าเฟรดดี้ชนะมันก็จะตามล่าคุณต่อแต่ถ้าเจสันชนะและมองไม่เห็นว่าคุณยังอยู่แถวนั้นมันก็จะเดินทางกลับสู่คริสตัลเลคของมันต่อไปดังนั้นถ้าเห็นว่าเจสันจะแพ้ก็ให้เข้าไปจัดการฆ่าเฟรดดี้ที่น่าจะบาดเจ็บอยู่ไม่น้อยด้วยมือของคุณเองเลยอย่างที่ตัวเอกในหนังภาคนี้ทำในตอนจบนั่นเองค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะหรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรงก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือถ้าชอบคลิปนี้มากๆก็สามารถโดเนทให้แบรี่ที่ปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแบรี่ขอขอบคุณทุกกำลังใจและคอมเมนต์น่ารักของเพื่อนๆทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้แบรี่ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ